ธีรับพระราชทานฉันเช้านี้นะคะเป็นพระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพมาตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้ค่ะได้แก่พระพิธีธรรมจากวัดสะเกษราชวรมหาวิหารและวัดบวรนิเวศราชวรวิหารค่ะในช่วงเวลา 10 นาฬิกาในพระพิธีพระราชทานฉันเช้านี้จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติผมมีกล้องไม่เป็นไรเข้าปั๊มเชลเลยผมมีกล้องอยู่